สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานในหัวข้อการศึกษาบทบาทของก๊าซไมโครไบโอลาจุลินทรีย์ในลำไส้ต่อการย่อยสลายไมโครพลาสติกและการสะสมไมโครพลาสติกในทางเดินอาหารของสัตว์น้ำที่มาและความสำคัญไมโครพลาสติกคือพลาสติกขนาดใหญ่ที่ยังไม่ผ่านกระบวนการย่อยสลายและหลุดระบบการบำบัดซึ่งทำให้เจือปนกับแหล่งน้ำตามธรรมชาติซึ่งมีงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่พบไมโครพลาสติกในอาหารแช่แข็งเช่นหอยแมลงภู่และปลาเหตุนี้จึงทำให้พวกเราอยากศึกษาการย่อยสลายของไมโครพลาสติกและการสะสมไมโครพลาสติกในทางเดินอาหารของสัตว์น้ำนั่นเองค่ะวัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาเปรียบเทียบการสะสมของปริมาณไมโครพลาสติกในทางเดินอาหารของสัตว์น้ำ 2. เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ของปริมาณไมโครพลาสติกในสัตว์แต่ละสปีชีส์กับพฤติกรรมการบริโภค และ 3. ศึกษาประสิทธิภาพของ Lactobacillus และ Bifidobacterium ต่อการย่อยสลายไมโครพลาสติก สมมุติฐานแบคทีเรีย Lactobacillus species สามารถย่อยสลายไมโครพลาสติกให้มีขนาดเล็กลงและจำนวนลดลงได้อย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับการย่อยสลายตามธรรมชาติตัวแปรในการทดลองตัวแปรต้นชนิดของกัสโคไมโอดาในทางเดินอาหารตัวแปรตามปริมาณการสะสมของไมโครพลาสติกในทางเดินอาหารตัวแปรควบคุมคือชนิดของไมโครพลาสติกตอนเริ่มต้นเวลาอุณหภูมิค่า pH วัสดุและอุปกรณ์หอยแมลงภู่หมึกสายปลาตะเพียนปลาดุกเครื่องชั่งแบบเข็มถาดรองเลเบลมาร์กไม้บรรทัดบิ๊กเกอร์กล้องถ่ายรูปสมุดบันทึกกล้องจุลทรรศน์ counting chamber dissecting set aluminum foil ถุงซิปล็อก syringe ผง PVC ตู้อบความร้อน hydrogen peroxide incubator จานเพาะเชื้อ lactobacillus และ bifidobacterium วิธีการทดลองช่วงที่ 1 เก็บตัวอย่างสัตว์น้ำแต่ละสปีชีส์มาวัดขนาดและชั่งน้ำหนักเก็บเฉพาะทางเดินอาหารแล้วชั่งน้ำหนักนำตัวอย่างใส่บิ๊กเกอร์50 ml แช่ในสารละลายไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ 50% Volume and Volume 5 ml นำมาอบในตู้อบความร้อนอุณหภูมิ70องศาเซลเซียสเป็นเวลา5ชั่วโมงและนำตัวอย่างมาส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์และใส่ใน counting chamber เพื่อนับจำนวนไมโครพลาสติกผลการทดลองช่วงที่ 2 นำแลคโตบาซิลลัสและบิฟิโดแบคทีเรียมมาอินคิวเบตร่วมกับไมโครพลาสติกจากนั้นนับจำนวนและวัดขนาดไมโครพลาสติกทุกๆ5วันเป็นเวลา30วันตารางผลการทดลองตารางที่ 1 แสดงขนาดน้ำหนักและปริมาณไมโครพลาสติกที่ตรวจพบในหอยแมลงภู่ปลาหมึกสายปลาตะเพียนและปลาดุกวิเคราะห์ปริมาณไมโครพลาสติกที่พบในสัตว์น้ำตามลำดับวงโซ่อาหารได้แก่หอยแมลงภู่ปลาหมึกสายปลาตะเพียนและปลาดุกตามลำดับจากตารางที่ 2 แสดงถึงการวิเคราะห์ประสิทธิภาพของจุลชีพ Lactobacillus และ Bifidobacterium ต่อการย่อยสลายไมโครพลาสติก โดยพบว่า Lactobacillus sp และ Bifidobacterium sp สามารถย่อยสลายไมโครพลาสติกได้จริงแต่ใช้เวลาค่อนข้างนานเมื่อเปรียบเทียบความยาวของไมโครพลาสติกในสัปดาห์ที่ 1 ถึงสัปดาห์ที่ 8 โดยใช้ Lactobacillus sp พบว่าในสัปดาห์ที่ 1 ความยาวของไมโครพลาสติกอยู่ที่ 1,679.1 บวกลบ 159.7 ไมโครเมตรและในสัปดาห์ที่ 2 ลดลงเหลือ 1,349.7 บวกลบ 124.3 ไมโครเมตรและสำหรับการใช้ Bifidobacterium sp พบว่าในสัปดาห์ที่ 1 ความยาวของไมโครพลาสติกอยู่ที่ 1,679.1 บวกลบ 159.7 ไมโครเมตรและในสัปดาห์ที่ 8 ลดลงเหลือ 1,406.8 บวกลบ 141.3 ไมโครเมตรและนี่คือเอกสารอ้างอิงของพวกเราค่ะขอบคุณค่ะ